บนโซเชียลมีการแชร์คลิปที่บอกว่าปีศาจไก่กลับชาติมาเกิดในร่างเด็กอินโดทุกวันต้องออกไข่9 ฟองพร้อมด้วยหลักฐานคลิปวิดีโอที่เห็นชัดๆจัดๆครับว่ามีไข่ออกมาจากก้นของเขาจริงๆชัวร์เหรอผู้ชั่วก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบแล้วครับมีการรายงานข่าวแบบนี้อยู่ในประเทศอินโดนีเซียอย่างน้อย2 กรณีครับกรณีแรกนั้นเมื่อปี 2557 คุณลุงวัย 62 ปีจากทางเหนือของอินโดนีเซียอ้างว่ามีอาการปวดท้องจากนั้นก็มีไข่ฟองนี้ออกมาครับคุณลุงบอกว่าจะออกไข่1 ฟองทุก3 เดือนมาตั้งแต่ปี 2541 แล้วครับแต่ว่าในเดือนที่ให้สัมภาษณ์นั้นออกไข่มาถึง 3-4 ฟองแล้วครับต่อมาในปี 2558 มีกรณีที่ 2 เกิดขึ้นกับเด็กชายอินโดนีเซียวัย 12 ปีจากทางใต้คนนี้ครับปวดท้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเอ็กซเรย์พบวัตถุรูปร่างเหมือนไข่ไก่บริเวณกระดูกเชิงกรานก่อนที่จะออกไข่ครับซึ่งเขาอ้างว่าเป็นฟองที่ 8 ของวันนั้นแล้วและยังมีอีกคลิปนะครับที่เป็นภาพคนเปลือยมีไข่ออกมาจากทางทวารหนักต่อเนื่องกันถึง 8 ฟองทีเดียวครับแบบนี้ต้องสอบถามไปที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ปีกและการออกไข่ที่กรมปศุสัตว์ครับคนสามารถออกไข่ได้จริงเหรอครับทำเป็นนักวิชาการผมไม่เชื่อคนเราไม่มีว่าสร้างไข่2เราไม่มีท่อไข่มันไม่รู้จะสร้างไข่ตรงไหนอย่าลืมว่าไข่มันมีเปลือกไข่นะครับมีไข่แดงมีไข่ขาวนะครับคนสร้างไม่ได้อยู่แล้วแล้วอันถัดมาที่ผมเห็นในคลิปก็คือตอนที่เข้ามาโรงพยาบาลรู้สึกค่อนข้างเจ็บปวดนะครับก็มีทางเดียวก็คือต้องไปไข่ต้มแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไข่หรือเปล่าถ้าอยากรู้จริงตอนที่มันหล่นไปก็ต้องดูมันบุกไหมกรณีที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนั้นเว็บข่าวรายงานบอกว่ากรณีชายชราออกไข่นั้นตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นไข่ไก่อายุ2 สัปดาห์ครับแพทย์คาดว่าเป็นภาวะมโนคิดไปเองครับขณะที่เรื่องที่มีคลิปนั้นไม่มีคำอธิบายใดๆแต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คาดกันก็คือมีการจงใจยัดไข่เข้าไปทางทวารหนักก่อนหน้าที่จะมีการถ่ายคลิปนั่นเองครับวิธีการที่มันออกได้ก็คือมันต้องยัดเข้าอย่างเดียวคือคนเราต่อให้เป็นผู้หญิงก็สร้างไม่ได้มีทั้งไข่แต่ไม่อวัยวะที่จะสร้างไข่แดงสร้างไข่ขาวสร้างเยื่อสร้างเปลือกไม่มีทุกอย่างถ้าเข้าทางปากพอถึงกระเพาะก็โดนย่อยหมดน้ำผ่านลำไส้ก็เป็นสารอาหารไปก็มีทางเดียวก็เข้าทางก้นนะครับคือไข่นี่เวลามันออกไข่มันจะเอาด้านแหลมออกก่อนแต่คลิปที่เราเห็นมันจะเห็นได้ว่ามันออกทั้งด้านป้านก็มีด้านแหลมก็มีและหากเราค้นข้อมูลเพิ่มเติมทั่วโลกนะครับก็พบว่าไข่นั้นเป็นหนึ่งในวัตถุแปลกปลอมครับที่แพทย์ฉุกเฉินมักจะพบอยู่ในร่างกายของมนุษย์ซึ่งหลายครั้งเป็นสาเหตุจากรสนิยมทางเพศครับซึ่งแพทย์เตือนว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตรายถึงชีวิตครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องคนออกไข่นี่เป็นอย่างไรครับไม่เชื่อเป็นเรื่องจริงครับแล้วก็คลิปนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับหลายครั้งเรากดแชร์เรื่องต่างๆเพราะความแปลกของเรื่องนั้นนะครับแต่เคยคิดไหมครับว่ามันน่าแปลกได้ยิ่งกว่าครับว่าทำไมเราถึงเชื่ออะไรง่ายเหลือเกิน